แล้วมีแฟนครั้งแรกตอนอายุเท่าไหร่เรียนจบค่ะเรียนจบหรือจบอะไรมหาลัยเธอก็เลยแบบไม่มีแฟนมาตลอดเลยจนกระทั่งแบบพอเรียนจบทำงานค่อยแบบเจอได้แฟนที่ทำงานเงี้ยหรอ Tinder สุดเหมือนกันนะแล้วเราเคยเจอพวกแบบคอมเมนต์ที่แบบไม่ค่อยโอเคปะเจอจริงเหรอเขาว่าอะไรเราอะก็บอกว่าเป็นพวกว่างงานแน่ๆวันๆถ่ายแต่รูปหรอใช่เขาไม่คิดว่าการถ่ายรูปคืองานกูเลยเหรอใช่รายการนี้ไม่เหมาะสำหรับผู้ที่ชอบตัดสินคนจากเพศสภาพหรือลักษณะภายนอกคนที่ไม่สามารถเปิดใจยอมรับความเท่าเทียมกันของมนุษย์และมุมมองเรื่องเพศแบบใหม่ๆกดข้ามไปได้เลยเด็กอายุต่ำกว่า18 ปีควรได้รับคำแนะนำในการรับชมสวัสดีค่ะ Talk with Betty ในวันนี้แขกรับเชิญของเราเป็นคอนเทนต์ครีเอเตอร์สายถ่ายรูปที่มีคนติดตามหลักแสนวันนี้เขาจะมานั่งคุยกับเราและเล่าให้เราฟังว่าที่มาที่ไปของเขาเป็นยังไงขอต้อนรับน้องป้อค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะป้อค่ะป้อ TK ค่ะวันนี้เรามาทำความรู้จักน้องปอกันตั้งแต่เด็กๆเลยเล่าให้พี่ฟังหน่อยว่าตอนเด็กๆเนี่ยครอบครัวที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยเป็นยังไงบ้างบ้านป้อเป็นครอบครัวคนจีนมีพี่สาว1 คนค่ะแต่ว่าพี่สาวก็คือจะโตกว่าเยอะเลยจริงจังในชีวิตมากๆแบบเรียนแบบบัญชีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เวลาสอบอะไรต่างๆคือเขาก็จะเหมือนแบบ perfectionist ต้อง 4.00 ตลอดทีนี้เราเป็นสายแบบว่าเรียนไปเล่นไปตอนเด็กๆก็เลยจะแบบเรียนไม่ค่อยเก่งแล้วก็เลยจะชอบทำตรงข้ามกับพี่ทุกอย่างอะไรเงี้ยเหมือนแบบพอเขาเป็นสายคณิตศาสตร์อะไรเงี้ยแล้วเราก็จะเป็นสายแบบอาร์ตหน่อยอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วพ่อแม่ล่ะที่บ้านก็คืออยากเรียนอะไรก็เรียนไปแต่สุดท้ายก็คือก็อยากให้มาทำกับที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยแต่คือเขาไม่ได้กดดันคือกดดันไหมไม่เชิงกดดันแต่ก็คือแค่บอกว่าอยากทำอะไรก็ทำแต่ว่าก็คืออย่าทิ้งเรื่องเรียนแล้วเรียนโรงเรียนเป็นหญิงล้วนไหมหรือสหตลอดแล้วตอนที่เราเป็นเด็กๆอ่ะเป็นทอมเลยไหมตั้งแต่ตอนประมาณม.3 อ่ะก็เริ่มรู้สึกว่าชอบแต่งตัวเป็นแบบแมนๆหน่อยอะไรเงี้ยไม่ชอบไว้ผมยาวไม่ชอบแบบใส่กระโปรงอะไรอย่างงี้แต่ว่าก็ไม่กล้าที่จะแบบโอเพนขนาดนั้นกับที่บ้านเพราะว่าที่บ้านแบบไม่ชอบด้วยความที่เป็นคนจีนอ่ะเขาก็จะแอนตี้มากๆอยู่แล้วแบบไม่ได้นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็เลยแบบเวลาไปโรงเรียนต้องใส่สเตย์ใช่ไหมก็จะพกสเตย์อ่ะไปที่โรงเรียนแล้วค่อยไปเปลี่ยนเนี่ยหรอใช่แล้วก็ไปเปลี่ยนแล้วพอกลับบ้านก็คือถอดออกหรอใช่แล้วมีแฟนครั้งแรกตอนอายุเท่าไหร่เรียนจบค่ะเรียนจบหรือจบอะไรมหาลัยเธอแล้วตอนอยู่โรงเรียนไม่มีแบบจีบรุ่นพี่มาจีบอย่างนี้เลยหรอมีแบบก็มีจีบคนที่เราชอบอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแบบเขาก็ไม่ได้ชอบเรามันก็เลยยังไม่ได้เป็นแฟนกันใช่ไม่ได้ถึงขั้นคุยด้วยคือสมัยมัธยมจนมหาลัยอ่ะไม่มีโมเมนต์ไปกุ๊กกิ๊กหรือเป็นคนคุยกับใครเลยประวัติเขาสะอาดมากหรอเพราะอะไรตั้งใจเรียนหรอหรืออะไรชอบคนที่เขาแบบมีแฟนแล้วหรือว่าแบบเขามันน่าสนใจนะเขาชอบคนที่มีแฟนแล้วเข้าใจก็เลยแบบไม่มีแฟนมาตลอดเลยจนกระทั่งแบบพอเรียนจบทำงานค่อยแบบเจอได้แฟนที่ทำงานเงี้ยหรอ Tinder สุดเหมือนกันนะแล้วอย่างกลับไปตอนเรียนก่อนแล้วตอนเรียนเราเป็นแบบฟิลประมาณไหนเด็กกิจกรรมไหมเกเรไหมหรือว่าไม่เกเรเป็นเด็กกิจกรรมที่เรียนด้วยคือก็เรียนหนังสืออะตั้งใจเรียนแต่ว่าคือจะไม่ได้แต่งตัวเนิร์ดก็จะมีแบบผิดระเบียบแบบเรื่องทรงผมอะไรอย่างเงี้ยใช่ซึ่งระยะเวลาตอนที่เราเรียนหนังสืออะพ่อแม่ก็คือไม่รู้เลยว่าลูกเป็นทอมเพราะว่าเขาอะตังหงิดอยู่แล้วเพราะว่าเขารู้แต่เขาไม่พูดไม่เคยถามด้วยเขาก็แค่บอกว่าแต่งตัวให้มันหวานหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่งตัวให้มันหวานหน่อยอะไรอย่างงี้แต่ว่าพอตอนเรียนอะเราไม่ได้มีแฟนเป็นผู้หญิงเป็นตัวเป็นตนให้เขาเห็นว่าแบบชอบผู้หญิงนะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบอิกนอร์ไปแล้วเราก็มีความพยายามจะเป็นผู้หญิงอยู่เคยคิดว่าเฮ้ยมหาลัยอ่ะโตแล้วเราต้องเป็นผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันพยายามแล้วอ่ะมันไม่รู้สึกอะไรอย่างเงี้ยแล้วเห็นบอกว่าตอนเด็กๆไม่มีเพื่อนประถมถึงมัธยมต้นอ่ะจะไม่ค่อยมีเพื่อนเพราะว่าเป็นคนที่แบบฟันเหยินมากๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รวบตึงแล้วก็แบบเหมือนทำอะไรก็คือเหมือนจริงจังตลอดสมมติเพื่อนแบบตีเล่นอะไรเงี้ยเราก็แบบเฮ้ยตีทำไมอ่ะทำไมต้องมาแกล้งด้วยอะไรเงี้ยหรือแบบเพื่อนในห้องชอบแบบเปิดกระโปรงกันอย่างเงี้ยเราก็แบบเปิดทำไมวะเล่นไปเพื่ออะไรวะอะไรเงี้ยแบบในเมื่อในห้องมันมีแบบผู้ชายอยู่อะไรเงี้ยไม่ได้เล่นอะไรกับพวกนั้นกับเพื่อนแล้วเพื่อนก็เลยแบบอีนี่มันแบบขี้ฟ้องอีนี่มันอะไรอย่างเงี้ยทีนี้แบบด้วยความที่ตอนนั้นอ่ะเราฟันเหยินมากด้วยแล้วเพื่อนก็ชอบล้อก็เลยรู้สึกว่าแบบไม่ชอบแบบนั้นเลยไม่ยุ่งกับพวกเพื่อนพวกนั้นก็เลยแบบว่าหนีมาตลอดแบบย้ายโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยย้ายโรงเรียนเลยเหรอเขารู้สึกไม่โอเคกับเพื่อนไม่โอเคกับเพื่อนด้วยไม่โอเคกับสังคมอะไรอย่างเงี้ยก็เลย
บอกแม่ก็แบบงั้นก็ย้ายโรงเรียนอะไรเงี้ยแล้วดีขึ้นไหมพอเราย้ายโรงเรียนไม่ ก็โดนแกล้งเหมือนเดิมก็โดนแกล้งเหมือนเดิมอะไรเงี้ยสุดท้ายคือเหมือนแบบก็คิดได้ว่าถ้าเราได้อยู่ในสังคมที่มีแต่คนที่เรียนเก่งๆเป็นแบบเด็กเนิร์ดเด็กอะไรเงี้ยเขาคงไม่มาแกล้งอะไรแบบนี้อะไรเงี้ยก็เลยแบบพยายามหันมาตั้งใจเรียนขึ้นจากปกติสอบได้ท้ายห้องอะเพราะว่าปีถัดไปจะมีการปรับเป็นห้องคิงแล้วซึ่งมันก็คิดถูกคือหลังจากที่ได้อยู่ห้องคิงมาตลอดอะก็ไม่มีเพื่อนแกล้งอีกเลยแล้วอย่างตอนเข้ามหาลัยล่ะเรียนที่ไหนมาคะเรียนที่ ICT นิเทศศิลปากรค่ะเรียนจบมางานที่ทำงานแรกคือตอนนั้นเหมือนแบบอาจารย์อะฝากกับอาจารย์อีกคนนึงที่สอนในมหาลัยบอกว่าเอาลูกศิษย์คนนี้ไปเทรนไปฝึกอะไรอย่างเงี้ยก็เลยได้ทำอยู่ในบริษัทสตรีมมิ่งหนังแห่งหนึ่งในไทยฝึกงานตั้งแต่ตอนปี4แล้วพอเรียนจบก็ทำงานต่ออีกปีนึงแล้วย้ายงานเหรอคะเป็น Marketing Communication มา1 ปีแล้วก็คือออฟฟิศมันไม่ได้ใหญ่มากก็เลยได้ทำหลายอย่างซึ่งเหมือนแบบหนึ่งในนั้นอะที่เป็นจุดประกายเราว่าเราอยากเป็นช่างภาพอะคือบริษัทอยากทำรีวิวหนังแล้วก็บอกว่าป้อพอเรียนนิเทศเนี่ยมีอุปกรณ์มีกล้องอะไรอย่างเงี้ยลองถ่ายรายการแล้วก็ตัดต่อให้หน่อยก็รู้สึกว่าอย่างน้อยก็ได้ประสบการณ์ก็เลยไปทำแล้วพอทำรู้สึกว่าก็ทำได้นี่หว่าแล้วก็เริ่มมีงานอื่นงานนอกเข้ามาจ้างเราแล้วทีนี้มันก็เลยรู้สึกว่าเวลาทำอยู่ออฟฟิศอ่ะเขาซื้อเวลา8 ชั่วโมงต่อวันใช่ไหมบางทีงานเยอะเราก็ไม่ได้เงินเพิ่มแต่ถ้างานน้อยเราก็ถูกนั่งไว้เฉยๆแบบนั้นเราไม่สามารถเอาเวลานั้นไปทำอย่างอื่นได้ก็เลยรู้สึกว่ามันอึดอัดสมมติถ้าว่างอ่ะเราก็อยากเอาเวลา1 ชั่วโมงนั้นอ่ะไปทำอย่างอื่นเช่นแบบไปทำกราฟิกทำนู่นทำนี่เราอาจจะได้เพิ่มชั่วโมงละ1,000ก็ได้เข้าใจมันก็เลยแบบออกดีกว่าแล้วเอาเวลานั้นอ่ะไป manage เองแล้วไปหาลูกค้าจากไหนตอนเริ่มต้นโพสต์ Facebook ค่ะว่าแบบรับถ่ายงานแล้วนะแล้วก็มีชวนเพื่อนออกไปถ่ายรูปเล่นแล้วก็ให้เขาเห็นผลงานเราแล้วก็มีแบบถ่ายอาหารถ่ายนู่นถ่ายนี่ป้อเริ่มจากถ่ายอาหารก่อนแล้วค่อยมาถ่ายคนอย่างตอนทำงานออฟฟิศเนี่ยมันก็จะได้เงินเดือนอยู่แหละแล้วช่วงแรกที่เราออกมาแล้วมันไม่ได้มีเงินแบบมันรับเราแน่ๆเดือนนึงเงี้ยแล้วเราทำยังไงถ้าสมมติว่าเดือนไหนมันไม่พอใช้อย่างเงี้ยการที่ออกมาเป็นฟรีแลนซ์ได้คือมันต้องมีต้นทุน1 ปีป้อเก็บเงินได้ 100,000 บาทแล้วทีนี้เอา 100,000 นั้นอะไปซื้อคอม 50,000 บาทเอาไปซื้อกล้องอีก 50,000 บาทป้อเหลือในบัญชีแค่แบบ1,000 เดียวคิดว่าถ้าไม่มีก็กูก็เกาะแม่กินกันแล้วก็กินข้าวแม่ก็กินข้าวแม่ไปแต่ว่าพอออกมาเรามีอุปกรณ์เรามีทุกอย่างแล้วก็แค่เหลือแค่ความขยันตรงที่ว่าเราก็ต้องขยันหางานแล้วก็พอโพสต์ไปเรื่อยๆมีลูกค้าคนแรกมาหัวหน้าเก่าสอนดีบอกว่าปีแรกๆที่เราทำงานเราอย่าคิดแต่เรื่องเงินอย่างเดียวเราคิดเรื่องความรู้ถ้าเราได้ความรู้หรือเราได้คอนเนคชั่นงานบางงานมันได้ความรู้ก็ควรทำงานบางงานได้คอนเนคชั่นก็ควรทำซึ่งป้อมี mindset ตรงที่ว่าถ้าเราได้ทำงานครั้งหนึ่งอย่างช่วงแรกป้อถ่ายปริญญาเนี่ยป้อจะรู้สึกว่าวันนี้คือวันสำคัญของเขานะเราต้องตื่นมาด้วยพลังที่รู้สึกว่าเนี่ยคือวันสำคัญของเขาถึงแม้เราจะถ่ายแบบนั้นทุกวันก็ตามเหมือนบริการด้วยใจเราก็ทำเต็มที่แล้วทีนี้ไอสิ่งที่เราทำตรงนั้นเขาบอกต่อไปเรื่อยๆมันก็เลยไม่เคยขาดงานเลยแล้วเดือนแรกที่ป้อทำงานป้อทำแค่15 วันป้อ cover เงินเดือนทั้งเดือนป้อก็เลยรู้สึกว่าเนี่ยคือแบบสิ่งที่ต้องการคือสิ่งที่ต้องการแล้วเอาอีก15 วันไปทำส่วนอื่นที่เหลือซึ่งตอนนั้นป้อทำ YouTube ทีนี้พอทำได้ประมาณแบบ 2-3 EP ก็มีคนติดต่อเข้ามาแต่มีคนติดต่อเข้ามาเป็นให้ไปเป็นเบื้องหลังไม่ได้แบบมาเป็นสปอนช่องเราเพราะว่าแต่ละคนบอกว่าอยากทำช่องแบบนี้เหมือนกันเลยให้เป็นเบื้องหลังตอนนั้นกลิ่นเงินมันก็หอมใช่เราก็เลยแบบหยุดทำช่องไปแล้วก็ไปทำเบื้องหลังให้หลายๆช่องอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจอะไรคือจุดที่ยากที่สุดในการที่เราแบบอยากทำตามความฝันหรือความต้องการของตัวเองเพราะว่าจิตใจตัวเองคือสิ่งที่ยากที่สุดเลยมันจะมีช่วงที่มันดาวมันจะมีช่วงที่เราไม่มั่นใจไอ้ช่วงนั้นคือถ้าเราผ่านไปได้ถ้าเรายังมั่นใจในความฝันของตัวเองได้คือยังไงเราก็สำเร็จคนที่เขาดูอยู่ใช่ไหมแล้วเขาอยากเป็นคอนเทนต์ครีเอเตอร์บ้างแต่เขาไม่รู้เขาจะเริ่มต้นยังไงมันจะต้องแบบลงถี่แค่ไหนอะไรเงี้ยพ่อเล่าให้ฟังหน่อยว่ามันยังไงดีคือจุดเริ่มต้นต้องบอกก่อนว่าตอนป้อทำคอนเทนต์คือป้อเริ่มมาจากที่ว่าตอนนั้นช่วงโควิดป้อว่างป้อก็เลยได้มีโอกาสนั่งถ่ายฟีดไปเรื่อยๆแล้วก็เจอคอนเทนต์ของฝรั่งต่างชาติที่เขาแบบสอนถ่ายรูปแล้วก็รู้สึกว่าคอนเทนต์ต่างชาติมันดีเนาะดูไปแล้วมันได้ความรู้ได้ความสนุกเข้าใจง่ายแม่งครบแบบทุกอย่างภายในแบบนิดเดียวเราก็เลยอยากจะให้คนไทยได้ดูคอนเทนต์แบบนี้บ้างก็เลยทำออกมาเป็นคอนเทนต์แรกมันตอกย้ำว่าเราคิดถูกตรงที่ว่าเราทำไปคอนเทนต์แรกมันมีคนดูประมาณ300,000 วิวเลยแบบตอนนั้นคือเซอร์ไพรส์มากแล้วก็รู้สึกว่าโอเคเราคิดถูกทางมันมีคนที่อยากดูแต่มันไม่มีคอนเทนต์ดูก็เลยทำมาตลอดอะไรเงี้ยแต่ความยากตรงที่ว่าเราจะทำยังไงให้คอนเทนต์คุณภาพมันจะถี่ขึ้นเรื่อยๆจริงๆ TikTok ถ้าเราลงทุกวันได้ดีแน่นอนแต่ยังไงก็คือเน้นว่าต้องมีคุณภาพถ้าเกิดลงทุกวันไปที่ไม่มีคุณภาพยังไงช่องก็อยู่ไม่ได้แต่ถ้าเกิดมีคุณภาพแล้วหายไปนานๆก็ไม่บูมอยู่ดีทีนี้ก็เลยต้อง manage ว่าโอเคคุณภาพประมาณนี้มีคุณภาพที่มากกว่าคนอื่นแต่แบบไม่
ต้อง full option ขนาดนั้นอะไรเงี้ยเราผ่าน QC ตัวเองแล้วเราก็ค่อยปล่อยออกมาและการคิดคอนเทนต์แบบสอนถ่ายรูปอะมันมีทริคเยอะขนาดนั้นเลยเหรอคือจริงๆอ่ะการถ่ายรูปอ่ะมันมีหลากหลายอย่างมากคือถ้าเราเรียนในวิชาถ่ายรูปคืออย่างน้อยเราก็เรียนได้เทอมนึงอยู่แล้วเข้าใจทีนี้เนี่ยไอ้หลักต่างๆนั้นอ่ะเวลาเราเปลี่ยนสถานที่เปลี่ยนอะไรต่างๆอ่ะบางทีเราไม่รู้ว่าเราต้องหยิบเทคนิคไหนขึ้นมาเราก็แค่เอาเทคนิคให้เขาดูมาเป็นเบสแล้วก็เปลี่ยนสถานที่ว่าไอ้ตรงเนี้ยเราหยิบเทคนิคนี้ขึ้นมานะจะหยิบเทคนิคขึ้นมานะแล้วอย่างตอนแรกๆที่แบบทำแล้วเรายังไม่ดังอย่างเงี้ยหรือว่าคอนเทนต์มันยังแบบไม่ปังเราท้อไหมคือตอนที่ทำครั้งแรกอ่ะมันบูมปึ้งขึ้นมาใช่ไหมแต่ความท้อมันมาระหว่างนั้นประมาณถัดไปประมาณปีนึงคือมันเริ่มดรอปลงมันมีช่วงที่ดรอปลงหรือคนเบื่อแล้ววะแบบคอนเทนต์ความรู้อ่ะคนดูนานๆไปมันก็เบื่อถึงแม้ว่าเราจะพยายามทำให้มันสนุกมันมีแบบนั้นมีเคยคิดแวบนึงว่าหรือเราจะไม่สอนถ่ายรูปแล้ววะแต่แม่ก็กลับมาอีกทีว่าเราก็ยังตั้งปณิธานเหมือนเดิมว่ายังไงเราก็จะต้องทำให้คอนเทนต์เรามีความรู้หรือคนดูต้องได้อะไรจากตรงนี้ไปโชคดีที่ว่าช่วงที่มันเราท้อใจอ่ะมันก็จะชอบมีคลิปนึงปุ้งขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยใช่การทำคอนเทนต์อ่ะบางครั้งอ่ะพี่ก็รู้สึกเว้ยว่าแบบว่ามันไม่ได้มีกรอบตายตัวว่าแบบยูต้องทำแบบนี้มันถึงจะดีหรือมันไม่ได้มีต้นแบบตายตัวเข้าใจพี่ว่ามันเหมือนเราต้องอัดแอปตลอดเวลาใช่เป้าสีกันไหมไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์ไหนก็ตามไม่ว่าคนที่จะทำช่องมานานแค่ไหนยังไงเขาต้องอัดแอปตลอดเวลาอยู่แล้วเพราะว่าคนดูอ่ะเปลี่ยนไปตลอดเวลามันมีช่องเกิดใหม่ตลอดอ่ะคนเราบางทีเขาชอบแบบเนี้ยวันพรุ่งนี้เขาอาจจะไม่ได้ชอบแล้วก็ได้เราก็ต้องเปลี่ยนไปตลอดเวลาเพื่อที่จะแบบเหมือนตามไม่ทันคนดูแล้วเราเคยเจอพวกแบบคอมเมนต์ที่แบบไม่ค่อยโอเคปะเจอหรอเขาว่าอะไรเราอะก็บอกว่าเป็นพวกว่างงานแน่ๆวันๆถ่ายแต่รูปหรอใช่เขาไม่คิดว่าการถ่ายรูปคืองานคุณเลยเหรอใช่การที่เราเป็นทอมอย่างเงี้ยเรารู้สึกมันเป็นปัญหาอะไรในการใช้ชีวิตปะสมมติอย่างเป็นช่างภาพอย่างเงี้ยส่วนใหญ่พี่ช่างภาพก็จะเป็นแบบผู้ชายตัวใหญ่ๆอะไรอย่างงี้ตอนที่เราเป็นทอมแบบตอนที่ยังไม่ได้มีคนติดตามไม่ได้มีใครรู้จักเงี้ยเวลาเราไปถ่ายงานเดินเข้าไปบุ๊กเขาก็คิดว่ามึงไม่เก่งแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยแบบโวยบุ๊กช่างภาพแบบไม่เก่งพวกเราหัดใหม่แน่ๆอะไรเงี้ยตอนนั้นแบบเราพยายามแบบไปซื้อเพามาแบบให้คาดเอวอะไรเงี้ยแล้วก็ใส่แบบอะไรทุกอย่างที่มันดูเป็นช่างภาพอ่ะให้มันดูแบบเฮ้ยกูเป็นมืออาชีพนะเว้ยใช้การแต่งตัวเข้าไปกูดูเป็นมืออาชีพแล้วสุดท้ายคือแบบมันเหนื่อยอ่ะมันหนักอ่ะมันเมื่อยอ่ะมันไม่ตัวก็ถือว่าอาจจะเป็นปัญหาจากตรงนั้นจากที่คนอื่นชอบจัดอยู่แล้วแต่แบบมันอาจจะเป็นภาพจำของช่างภาพว่าจะต้องเป็นแบบนี้แต่สุดท้ายนะปัจจุบันเวลาไปถ่ายคือพกทุกอย่างน้อยที่สุดเพราะมันเมื่อยแล้วเราก็ใช้พกเลนส์เฉพาะที่เราจำเป็นต้องใช้นะงานนั้นอะไรเงี้ยแล้วก็เห็นว่ามีไปทำคอนเทนต์แบบว่าเรียนแต่งหน้าจริงจังเหรอใช่เรียนแต่งหน้าตัวเองแล้วเขาจะสอนทอมแต่งหน้าเหรอคือป้อไม่ได้แบบจะสอนทอมแต่งหน้าเพราะรู้สึกว่าตัวเองยังแต่งหน้าไม่เก่งขนาดนั้นเพราะเพิ่งเริ่มแต่ว่าเหมือนพอเริ่มเป็นอินฟลูเอนเซอร์จะต้องไปออกงานอีเวนต์อะไรเงี้ยคือแบบถ้าป้อหน้าใสแบบพี่ป้อคงไม่หน้าใสแต่ว่ารู้สึกแบบเวลาไปออกงานอีเวนต์อะไรเงี้ยเห็นดาราเห็นอินฟูแบบบิวตี้บล็อกเกอร์อ่ะเขาหน้าเป๊ะมากทุกคนจะแบบเสื้อผ้าหน้าผมเป๊ะหมดเลยอ่ะก็เลยไปเรียนบ้างเพราะว่าอยากให้มันดูแบบดูดีเหมือนเขาแล้วเป้าหมายในอนาคตของป้อล่ะคือป้อแบ่งเป็น2อาชีพใช่ไหมคะเป้าหมายในอนาคตเรื่องช่างภาพอ่ะคือป้ออยากถ่ายงานร่วมงานกับแบบระดับแบบ global อะไรเงี้ยคือเหมือนแบบอยากให้มีผลงานตัวเองขึ้นแบบบิลบอร์ดใหญ่ๆกลางสี่แยกเดินไปแล้วเนี่ยคือผลงานเราแม่งแบบปริ้นมาใหญ่มากอะไรเงี้ยอันนี้คือความแบบภูมิใจในตัวเองที่อยากจะมีผลงานแบบนั้นอยู่สถานที่เอาดอแบบใหญ่ๆเลยอะไรเงี้ยอีกอันหนึ่งคืออย่างแบบอินฟลูเอนเซอร์อย่างเงี้ยคือป้อก็มีเป้าหมายคือป้ออยากเป็นอินฟลูเอนเซอร์สายถ่ายรูปที่แบบคนทั่วไปอ่ะรู้จักเหมือนสมมติถ้านึกถึงว่าอินฟลูเอนเซอร์สายถ่ายรูปเป็นใครก็นึกถึงป้ออะไรแบบนี้เป็นคอนเทนต์ที่มันเสพเข้าถึงหลายๆคนได้จนเขานึกถึงใช่ซึ่งอันนั้นอ่ะคือเป้าหมายภาพกว้างแต่แบบเป้าหมายที่มันเป็นชิ้นเป็นอันเลยคือป้ออยากมีความฝันมากๆเลยว่าอยากทำอินฟลูเอนเซอร์ตรงนี้อยากทำเป็นคอนเทนต์ครีเอเตอร์ที่ได้รับรางวัลเหมือนที่พี่ได้เพิ่งได้รับมาอยากได้ขึ้นไปรับรางวัลแบบนั้นบ้างอะไรแบบนี้แต่เดี๋ยววันนี้จะให้น้องป้อสอนเบสถ่ายรูปเทคนิคง่ายๆจากมือถือได้ไหมได้แล้วก็ช่วยสอนแฟนพี่ถ่ายรูปให้พี่ดูดีหน่อย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวิธีการของน้องป้อหรือเทคนิคที่จะสามารถช่วยเราได้มีอะไรบ้างได้โอเคไปแบบเวลาป้อถ่ายคนอย่างเงี้ยเทคนิคของป้อคือจะเอาเท้าชิดขอบรูปมันจะทำให้ขายาวขึ้นเข้าใจนะออม โอเคแล้วไงต่อคะท่านี้ป้อก็จะแบบนั่งไขว่ห้างให้มันนั่งไขว่ห้างนั่งขาเดียวขึ้นแบบนี้ยืดตัวขึ้นนะคะยืดตัวยืดอกนะคะประมาณนี้ครับ1 2 3
อย่างรูปเนี้ยป้อถ่ายครึ่งตัวบ้างแหละครึ่งตัวป้อก็จะเหมือนแบบหาแบ็กกราวด์ที่มันดูมีอะไรอย่างตรงเนี้ยป้อก็ให้พี่เบสอะนั่งอยู่ตรงขอบของเฟรมข้างหลังให้มันตรงเฟรมอะไรแบบนี้สำหรับใครที่อยากติดตามน้องป้อก็สามารถติดตามได้ทางช่องทางนี้เลยนะคะ ดูคอนเทนต์ดีๆ ที่สอนเกี่ยวกับการถ่ายรูปสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณน้องป้อมากขอบคุณมากค่ะ ๆโอเคแล้วพบกันใหม่ EP หน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบายสำหรับคนที่ชอบคอนเทนต์ของช่อง Betty Story ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งตอนนี้ทาง YouTube ก็มีปุ่ม Thanks ข้างล่างนี้สำหรับคนที่ต้องการจะ support ช่อง Betty Story ก็สามารถกดได้เลยนะคะบ๊ายบาย